สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ My Arduino ครับคลิปนี้ผมจะมาสอนใช้งานโมดูล Rotary Encoder นะครับโมดูลตัวนี้สามารถหมุนได้360องศานะครับตามเข็มแล้วก็ทวนเข็มนะครับมันจะแปลงค่าสัญญาณทางไฟฟ้ามาให้เรานะครับวิธีการต่อก็ให้ต่ออุปกรณ์ตามนี้นะครับ VCD เข้าไฟเลี้ยง5โวลต์กาวลงกาวขา DT ที่เขียนอยู่ตรงโมดูลให้ต่อเข้ากับขา3ของ Arduino นะครับ CLK เข้ากับขา4ของ Arduino นะครับเสร็จแล้วก็คอปโค้ดตัวอย่างนี้มานะครับโค้ดตัวนี้ไม่ต้องโหลดไลบรารีนะครับแล้วก็อัปโหลดลงไปนะครับเข้ามาดูที่ Serial Monitor นะครับเราจะลองหมุนดูว่ามันส่งค่าอะไรให้เราถ้าผมหมุนตามเข็มมันก็จะเป็นค่าตัวเลขนะครับนี่เป็นค่าตัวเลขแปลงแรงดันสัญญาณทางไฟฟ้ามาเป็นค่าตัวเลขหมุนตามเข็มขึ้นเรื่อยๆค่าก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าผมหมุนทวนเข็มค่าก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเราสามารถเอาค่านี้มาใช้งานต่อได้นะครับเนี่ยผมหมุนทวนเข็มปุ๊บค่าก็จากศูนย์ก็เริ่มติดลบนะครับหมุนตามเข็มก็กลับมาเป็นบวกลองนำไปใช้งานดูนะครับโมดูลตัวนี้ก็ใช้งานไม่ยากนะครับขอบคุณครับ